กียรติที่เคารพครับเป็นคู่ชิงชนะเลิศเที่ยวที่2มาดูที่ว่าเที่ยวนี้ในระหว่างน้องน้ำแดงคือทีมพบเพชรศักดิ์ศรีแห่งสายน้ำเพชรประดูในฐานะเก่ากว่าดูที่ว่าจะเอาชนะพรครับเปิดใบพายใส่มาเต็มที่เปิดใบพายถึงมาเต็มที่เที่ยวนี้เพชรประดูหนีออกไปแล้ว เอาละครับคู่ชิงชนะเลิศครับประจำปีนี้ครับเพชรประดูจากเทศบาลนครมาดูจะว่าไงพอทีมงานสวนศรีวันนี้ท่านพอมาให้กำลังใจถึงนี้จะทานรันเปิดพายสู้เต็มที่เลยสู้เต็มที่แล้วในดาวเขาเหนือจะมาเทวียังตามด้วย